มีคนเคยบอกคุณว่าตั้งใจทำงานขยันแล้วจะรวยใช่ไหมครับแต่ทำไมคนที่ทำงานหนักที่สุดในออฟฟิศถึงมักเป็นคนที่หนี้เยอะที่สุดในกลุ่มเพื่อนความจริงก็คือระบบไม่ได้ออกแบบมาให้คุณรวยมันออกแบบมาให้คุณเชื่องตื่นตรงเวลาทำงานเกินเวลายิ้มให้กับงานที่กัดชีวิตคุณทุกวันและปลอบตัวเองว่าอย่างน้อยก็ยังมั่นคงแต่คำว่ามั่นคงในโลกทุนนิยมบางครั้งเป็นแค่กรงที่ติดแอร์เท่านั้นเองยินดีต้อนรับเข้าสู่ Money Control วันนี้ผมจะพาคุณถอดรหัสว่าทำไมมนุษย์เงินเดือนจำนวนมากยิ่งขยันยิ่งติดลมยิ่งพยายามยิ่งจนลงไม่ใช่เพราะเขาโง่ไม่ใช่เพราะเขาขี้เกียจแต่เพราะเขาเล่นเกมของเจ้าของทุนด้วย mindset ของคนถูกจ้างสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่กดกระดิ่งแจ้งเตือนแบบทั้งหมดไว้ตอนนี้เลยครับเพราะเนื้อหาแบบนี้อัลกอริทึมไม่ได้อยากผลักให้คุณเห็นบ่อยระบบชอบคนที่เลื่อนผ่านไม่ใช่คนที่เริ่มตั้งคำถามในคลิปนี้คุณจะเห็น8ความจริงแต่ในพาร์ทนี้เราจะเปิด4ชั้นแรกก่อนตั้งแต่การขายเวลาเพดานเงินเดือนภาพลวงตาความมั่นคงการเลื่อนตำแหน่งจนถึงเงินเดือนที่วิ่งตามเงินเฟ้อไม่ทันและมีข้อ1ท้ายคลิปเต็มที่คนส่วนใหญ่ไม่อยากยอมรับว่าตัวเองกำลังใช้ชีวิตอยู่ในนั้นแล้วถ้าคุณยังเชื่อว่าแค่ขยันแล้วจะรวยแปลว่าคุณกำลังเอาชีวิตทั้งชีวิตไปฝากไว้กับเครื่องจักรที่ไม่ได้สร้างมาเพื่อคุณก่อนจะเข้าเกมจริงจำประโยคนี้ไว้ให้ดีครับบริษัทไม่ได้จ่ายคุณตามความเหนื่อยบริษัทจ่ายคุณตามอำนาจต่อรองและถ้าคุณไม่มี leverage ความขยันของคุณก็เป็นแค่เชื้อเพลิงราคาถูกที่ระบบเอาไปเผาเพื่อให้กำไรของคนอื่นโตขึ้นคนส่วนใหญ่เริ่มแพ้ตั้งแต่ยังไม่รู้ตัวว่าแพ้เพราะเขาคิดว่าตัวเองกำลังทำงานหาเงินทั้งที่จริงแล้วเขากำลังขายสิ่งเดียวที่ไม่มีวันซื้อกลับมาได้อีกข้อ 1. ขายเวลาให้เพดานเงินเดือนครับนี่คือกับดักแรกของมนุษย์เงินเดือนคุณไม่ได้ขายความสามารถอย่างเดียวคุณขายชั่วโมงชีวิตให้กับระบบที่ล็อกเพดานไว้แล้วเงินเดือนคือกรงที่ถูกออกแบบอย่างสุภาพมันไม่ได้น่ากลัวเหมือนคุกเพราะมันมีแอร์มีบัตรพนักงานมีประกันสังคมและมีคำชมว่าคุณเป็นคนรับผิดชอบแต่แกนจริงของมันคือคุณเอาเวลา 8-10 ชั่วโมงต่อวันไปแลกตัวเลขคงที่โตช้ากว่าค่าใช้จ่ายชีวิตปัญหาไม่ใช่งานประจำผิดปัญหาคือคุณไม่รู้ว่าเกมนี้คิดเงินยังไงถ้าคุณมีเงินเดือน 30,000 บาททำงาน22วันวันละ9ชั่วโมงเวลาของคุณถูกตีราคาประมาณ150 บาทต่อชั่วโมงยังไม่รวมเวลาเดินทางความเครียดและพลังสมองที่ถูกดูดไปหลังเลิกงานนี่คือไมโครแคลคูลเลชันที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยนั่งดูเพราะถ้าดูจริงอาจเจ็บเกินไปในเชิงจิตวิทยาสมองมนุษย์ชอบความแน่นอนโดพามีนไม่ได้หลั่งจากเงินเดือนอย่างเดียวแต่มันหลั่งจากความรู้สึกว่าเดือนหน้าฉันจะยังไม่ตายบริษัทจึงขายความแน่นอนให้คุณแล้วซื้อความกล้าเสี่ยงของคุณกลับไปในราคาถูกเหมือนชาวประมงที่ยอมขายเรือทั้งลำเพื่อแลกปลากระป๋องทุกสิ้นเดือนดูกรณีของแซม วอลตันผู้ก่อตั้งวอลมาร์ทเขาไม่ได้รวยจากการยืนขายของหน้าร้านทุกชั่วโมงแต่รวยจากการสร้างระบบซัพพลายเชนที่ให้เวลาและแรงงานของคนจำนวนมากทำงานแทนเขาอย่างต่อเนื่องนี่คือความต่างระหว่างคนขายเวลากับคนออกแบบเครื่องจักรให้เวลาไหลเข้าหาตัวเองมนุษย์เงินเดือนส่วนใหญ่กับทำตรงข้ามทำงานเร็วขึ้นรับงานมากขึ้นตอบแชทหลังเลิกงานไวขึ้นแต่ไม่ได้ขยับจากคนขายแรงเป็นคนถือ leverage สุดท้ายคุณกลายเป็นเครื่องยนต์ที่แรงขึ้นแต่ยังอยู่ในรถของคนอื่นและปลายทางของรถคันนั้นไม่เคยถูกตั้งไว้ที่บ้านของคุณถ้าจะเริ่มเอาคืนคุณต้องเปลี่ยนวิธีมองงานประจำอย่ามองมันเป็นบ้านอย่ามองมันเป็นตัวตนให้มองมันเป็นฐานทัพชั่วคราวที่ให้เงินสดให้ข้อมูลให้คอนเน็กชันและให้โอกาสฝึกทักษะที่เอาออกไปใช้ข้างนอกได้ทักษะที่พกออกจากบริษัทไม่ได้คือทักษะที่ระบบใช้ล็อกคุณไว้ลองถามตัวเองแบบไม่โกหกครับงานที่คุณทำวันนี้เพิ่มมูลค่าให้ตัวคุณหรือเพิ่มแค่ความสะดวกให้หัวหน้าของคุณถ้าคำตอบคืออย่างหลังคุณไม่ได้กำลังโตคุณแค่กำลังสึกเหมือนยางรถที่วิ่งทุกวันแต่ไม่เคยเลือกเส้นทางเองเทคนิคปฏิบัติทันทีคือแยกงานออกเป็น3ตะกร้าตะกร้าแรกงานที่ให้เงินเดือนต้องทำให้ดีพอตะกร้าที่2งานที่เพิ่มทักษะต้องตั้งใจเก็บเกี่ยวตะกร้าที่3งานที่แค่ดูดีแต่ไม่เพิ่มอะไรให้ลดพลังลงอย่างมีชั้นเชิงนี่ไม่ใช่การขี้เกียจนี่คือการบริหารพลังชีวิตแบบ owner mindsetเพราะในโลกจริงคนที่เอาชนะเกมไม่ได้ทำทุกอย่างเต็มร้อยเขาเลือกเต็มร้อยกับสิ่งที่เพิ่มอำนาจต่อรองส่วนงานที่เป็นแค่พิธีกรรมองค์กรเขาทำให้ผ่านโดยไม่เอาวิญญาณไปจำนำนี่คือ quiet discipline ไม่ใช่ quiet quitting แบบงอแงแต่เป็นการเลิกให้ระบบใช้ฟรีในส่วนที่คุณไม่เคยคิดราคา
บทเรียนแรกคือถ้าคุณขายเวลาอย่างเดียวเพดานของคุณจะถูกกำหนดโดยคนซื้อเวลาแต่กับดักยังไม่จบแค่นั้นเพราะถ้าระบบจะขังคนฉลาดไว้ได้นานมันต้องทำให้กรงดูเหมือนบ้านและทำให้โซ่ตรวนดูเหมือนสวัสดิการคุณอาจไม่ได้กลัวความจนเท่าที่คิดบางทีคุณแค่กลัวการเสียภาพลวงตาที่บริษัทป้อนให้คุณมาตั้งแต่วันแรกข้อ 2. ความมั่นคงที่ใช้ดึงรั้งคุณครับนี่คือภาพลวงตาที่แนบเนียนที่สุดบริษัทไม่ได้ต้องพูดว่าอย่าไปไหนแค่ทำให้คุณรู้สึกว่าข้างนอกอันตรายเกินไปก็พอความมั่นคงในงานประจำเหมือนยานอนหลับที่รสชาติหวานกินแรกๆแล้วสบายใจแต่กินนานไประบบประสาทการเอาตัวรอดของคุณจะช้าลง RAS หรือ Reticular Activating System จะเริ่มกรองโลกให้เห็นแต่ความเสี่ยงของการออกไปแต่ไม่เห็นความเสี่ยงของการอยู่ที่เดิมนานเกินไปนี่คือการสะกดจิตแบบองค์กรไม่ใช่ด้วยคาถาแต่ด้วยเงินเดือนตรงวันลองดูภาษาที่ใช้ในออฟฟิศเราเป็นครอบครัวเดียวกันอยู่กันยาวๆนะบริษัทดูแลคนที่พักดีฟังดูอบอุ่นแต่ในเชิง Machiavellianism คำพวกนี้คือเครื่องมือลดต้นทุนเพราะถ้าคุณรู้สึกเป็นครอบครัวคุณจะเกรงใจเวลาต้องต่อรองคุณจะรู้สึกผิดเวลาปฏิเสธงานและคุณจะทนสิ่งที่ไม่ควรทนเพราะคิดว่าการทิ้งองค์กรคือการทรยศแต่โลกทุนไม่เคยสับสนแบบนั้นวันที่ตัวเลขไม่สวยบริษัทตัดคนได้ใน1อีเมลโดยไม่ต้องเรียกมันว่าการทรยศเขาเรียกว่าปรับโครงสร้างนี่คือภาษาของอำนาจคำเดียวกันถ้าลูกจ้างทำเรียกว่าไม่ภักดีถ้าบริษัททำเรียกว่ากลยุทธ์เห็นไหมครับเกมนี้ไม่ได้เล่นด้วยศีลธรรมเท่ากันใน3ก๊กซูมาอี้ไม่รอดเพราะพูดเก่งที่สุดแต่รอดเพราะเขาเข้าใจเวลาและอำนาจเขาไม่เอาชีวิตไปฝากไว้กับความเมตตาของใครเขาซ่อนคมรอจังหวะสะสมฐานและไม่เผยไพ่ก่อนถึงเวลาจำเป็นมนุษย์เงินเดือนที่ฉลาดควรเรียนจากตรงนี้อย่าประกาศลาออกทุกวันบนโซเชียลอย่าด่าบริษัทแบบไร้แผนแต่ให้สะสมทักษะเงินสำรองและคอนเนคชั่นเงียบๆเคสสตัดดี้ใกล้ตัวคือพนักงานออฟฟิศคนหนึ่งทำงานบริษัทเดิม9ปีเชื่อว่าตัวเองมั่นคงเพราะไม่เคยมีปัญหาแต่ทักษะที่ใช้ได้จริงมีแค่ระบบภายในบริษัทนั้นวันที่องค์กรเปลี่ยนซอฟต์แวร์และลดทีมประสบการณ์9ปีของเขากลายเป็นกำแพงไม่ใช่สะพานไปงานใหม่นี่คือความโหดของความมั่นคงปลอมมันทำให้คุณหยุดซ้อมหนีจนวันที่ไฟไหม้คุณลืมทางออกผมไม่ได้บอกว่าคุณผิดที่อยากปลอดภัยมนุษย์ทุกคนต้องการพื้นที่หายใจแต่ต้องแยกให้ออกระหว่างความปลอดภัยจริงกับความคุ้นชินที่ถูกแต่งหน้าให้ดูปลอดภัยนี่คือจังหวะที่ต้องดึงสติถ้าคุณอยู่ที่เดิมเพราะมีแผนนั่นคือกลยุทธ์แต่ถ้าอยู่เพราะกลัวโลกข้างนอกนั่นคือกรงที่คุณช่วยล็อกเองลองตอบตัวเองแบบสั้นๆถ้าพรุ่งนี้บริษัทตัดตำแหน่งคุณมีเงินสำรองกี่เดือนมีทักษะที่ตลาดข้างนอกจ่ายเงินให้กี่อย่างและมีใครบ้างนอกบริษัทที่รู้ว่าคุณมีค่าคนส่วนใหญ่จะไม่อยากตอบเพราะคำตอบมันทำลายภาพว่าตัวเองมั่นคงวิธีนำไปใช้คือสร้าง exit map ไม่ใช่เพื่อรีบลาออกแต่เพื่อเลิกถูกจับเป็นตัวประกันข้อแรกเก็บเงินสำรอง6เดือนแบบไม่ต่อรองข้อ2อัปเดตเรซูเม่ทุก3เดือนข้อ3ทดลองสมัครงานปีละ2ครั้งเพื่อวัดราคาตลาดของตัวเองข้อ4สร้างทักษะที่ไม่ผูกกับระบบภายในบริษัทเดียวเช่นการขายการเขียนการวิเคราะห์ข้อมูลการเจรจาหรือการสร้างคอนเทนต์เฉพาะทางและนี่คือคำถามแทงใจช่วงแรกครับถ้าคุณต้องใส่ตัวเลขจริงคุณให้คะแนนความพร้อมในการเอาตัวรอดนอกบริษัทปัจจุบันกี่คะแนนจาก10คนส่วนใหญ่จะข้ามคำถามนี้แต่ถ้าคุณกล้ายอมรับกับตัวเองพิมพ์ตัวเลขนั้นไว้สั้นๆก็พอไม่ใช่เพื่อให้ผมรู้จักคุณแต่เพื่อให้คุณหยุดหลอกตัวเองเพราะความมั่นคงที่ไม่มีทางออกสำรองไม่ใช่ความมั่นคงมันคือการพึ่งพิงที่ถูกแพ็กเกจด้วยโลโก้องค์กรและเมื่อคุณเริ่มเชื่อว่าบริษัทคือบ้านกับดักชั้นต่อไปจะทำงานทันทีระบบจะไม่ให้รางวัลคุณด้วยอิสรภาพแต่มันจะให้ตำแหน่งที่ฟังดูสูงขึ้นพร้อมเชือกอีกเส้นที่รัดแน่นกว่าเดิมเคยเห็นไหมครับคนที่ได้เลื่อนตำแหน่งแล้วดูเหมือนชนะแต่กลับไม่มีเวลาไม่มีแรงและไม่มีชีวิตส่วนตัวเหลืออยู่เลยข้อ3เลื่อนตำแหน่งแต่ภาระโตเร็วกว่านี่คือกับดักที่ปลอมตัวเป็นความสำเร็จคุณคิดว่ากำลังขึ้นชั้นแต่บางครั้งคุณแค่ถูกย้ายไปกรงที่แพงขึ้นการเลื่อนตำแหน่งในองค์กรเหมือนการเพิ่มแรงดันในท่อ
น้ำไหลแรงขึ้นจริงแต่ถ้าท่อเก่ารอยรั่วเดิมยังอยู่สุดท้ายแรงดันนั้นจะทำให้ระบบแตกเร็วกว่าเดิมเงินเดือนเพิ่ม 8,000 บาทแต่ภาระงานเพิ่ม 40%ความรับผิดชอบเพิ่มกลับบ้านดึกขึ้นต้องเลี้ยงทีมต้องเข้าประชุมมากขึ้นและต้องรับอารมณ์ของทั้งเจ้านายและลูกน้องนี่คือ Active Income ที่ถูกบีบให้หนักกว่าเดิมโดยใช้คำว่าก้าวหน้าเป็นเหยื่อล่อในเชิงจิตวิทยาตำแหน่งกระตุ้นอัตราสมองได้โดพามีนจากสถานะชื่อใหม่ในลายเซ็นอีเมลบัตรพนักงานที่ดูมีระดับขึ้นคนเรียกว่าหัวหน้าทั้งหมดนี้ทำให้คุณรู้สึกว่ามีค่าแต่ระบบรู้ดีว่าเมื่อคุณผูกคุณค่าตัวเองกับตำแหน่งคุณจะยอมแลกสุขภาพและเวลาเพื่อรักษามันไว้กรณีในออฟฟิศไทยเห็นชัดมากพนักงานคนหนึ่งได้เลื่อนเป็นผู้จัดการเงินเดือนเพิ่มจาก 45,000 เป็น 55,000 บาทฟังเหมือนดีขึ้นแต่หลังหักภาษีประกันสังคมค่าเดินทางเพิ่มกาแฟนัดลูกค้าเสื้อผ้าที่ต้องดูดีขึ้นงานเลี้ยงทีมและค่าแท็กซี่กลับบ้านดึกเงินเหลือจริงแทบไม่ต่างจากเดิมแถมคอร์ติซอลสูงขึ้นทุกวันนอนไม่เต็มอิ่มออกกำลังกายน้อยลงเริ่มซื้อของแพงเพื่อชดเชยความเหนื่อยนี่คือไลฟ์สไตล์อินเฟลชันที่ไม่ได้เกิดจากความฟุ่มเฟือยอย่างเดียวแต่มาจากความเครียดที่คุณต้องซื้อยาชาให้ตัวเองใน3ก๊กคนที่รับตำแหน่งโดยไม่ดูอำนาจจริงมักกลายเป็นโล่รับลูกธนูตำแหน่งไม่มีค่าถ้าไม่มีทรัพยากรไม่มีอำนาจตัดสินใจและไม่มีคนสนับสนุนขงเบ้งไม่ได้เก่งเพราะทำงานเยอะแต่เก่งเพราะรู้ว่าจะวางคนวางเวลาและวางเกมอย่างไรเขาไม่แบกทุกเรื่องด้วยมือเปล่าแต่ใช้ระบบและข้อมูลเป็น leverage นี่คือสิ่งที่ผู้จัดการมือใหม่จำนวนมากไม่เข้าใจเขาคิดว่าการเป็นหัวหน้าคือการทำงานแทนทุกคนสุดท้ายกลายเป็นพนักงานที่เหนื่อยกว่าเดิมแต่ยังไม่มีอำนาจแบบเจ้าของจริงถ้าคุณกำลังถูกเสนอเลื่อนตำแหน่งอย่าดีใจเร็วจนลืมคำนวณให้ถาม4เรื่องก่อนรับ 1. อำนาจตัดสินใจเพิ่มจริงไหม 2. ทรัพยากรเพิ่มตามภาระหรือไม่ 3. เงินสุทธิหลังค่าใช้จ่ายเพิ่มเท่าไหร่ 4. ตำแหน่งนี้ทำให้คุณมีมูลค่าในตลาดข้างนอกสูงขึ้นไหมถ้าคำตอบไม่ชัดคุณอาจไม่ได้รับโอกาสคุณกำลังรับภาระที่บริษัทหาคนแบกแทนได้ยากนี่ไม่ได้แปลว่าห้ามเติบโตแต่คุณต้องเติบโตแบบมีสติตำแหน่งที่ดีต้องเพิ่มอำนาจต่อรองไม่ใช่แค่เพิ่มจำนวนคนที่ส่งข้อความหาคุณหลัง3 ทุ่มถ้าการเลื่อนตำแหน่งทำให้คุณไม่มีเวลาคิดไม่มีเวลาสร้างรายได้เสริมและไม่มีเวลาฟื้นฟูสมองมันอาจเป็นการเลื่อนขึ้นไปใกล้หน้าผาไม่ใช่บันไดสู่ความมั่งคั่งมิดโรดึงสติสั้นๆตรงนี้ครับถ้าคุณรู้จักใครที่กำลังภูมิใจกับตำแหน่งใหม่แต่เริ่มไม่มีชีวิตของตัวเองส่งคลิปนี้ให้เขาก่อนที่เขาจะเข้าใจผิดว่าความเหนื่อยแบบนั้นคือราคาปกติของความสำเร็จ Owner Mindset ในข้อนี้คืออย่ารับตำแหน่งเพื่อให้คนปรบมือให้รับเมื่อมันเพิ่มทรัพย์สินที่มองไม่เห็นเช่นการบริหารคนการต่อรองงบประมาณเครือข่ายผู้บริหารหรือความสามารถในการตัดสินใจถ้าตำแหน่งใหม่ให้แค่ประชุมเพิ่มแต่ไม่ให้ทักษะที่ขายได้ในตลาดมันคือกล่องของขวัญที่ข้างในเป็นงานค้างและคนฉลาดต้องกล้าอ่านฉลากก่อนเซ็นรับของขวัญจากระบบบทเรียนของข้อนี้คือตำแหน่งที่ไม่เพิ่มอำนาจเป็นแค่ภาระที่มีชื่อเรียกสวยขึ้นแต่ถึงคุณจะไม่เลื่อนตำแหน่งระบบก็ยังมีเหยื่อล่ออีกแบบมันจะให้คุณดีใจปีละครั้งกับตัวเลขเงินเดือนที่เพิ่มขึ้นนิดหน่อยแล้วปล่อยให้ศัตรูที่ชื่อเงินเฟ้อกินทุกอย่างเงียบๆหลังฉากคุณอาจคิดว่าปีนี้ได้เงินเพิ่มแต่คำถามที่โหดกว่าคือเงินที่เพิ่มขึ้นนั้นซื้อชีวิตได้มากขึ้นจริงหรือแค่ทำให้คุณจนช้าลงกว่าเดิมข้อ 4. ขึ้นเงินเดือนแต่แพ้เงินเฟ้อครับนี่คือกับดักที่คนสุภาพเรียกว่าเงินเดือนปรับขึ้นแต่ถ้าพูดให้ตรงมันคือการชดเชยความจนที่ไม่ทันเวลาเงินเฟ้อไม่เดินเข้ามาตบหน้าคุณแรงๆมันเหมือนปลวกในคานบ้านกินเงียบกินช้าแต่กินทุกวันปีแรกคุณยังไม่รู้สึกปีที่5คุณเริ่มสงสัยว่าทำไมเงินไม่พอปีที่10คุณเพิ่งรู้ว่าบ้านทั้งหลังเริ่มเอียงเงินเดือนเพิ่ม 3% แต่ค่าเช่าอาหารเดินทางประกันและของจำเป็นขึ้นพร้อมกันหลายทิศทางตัวเลขในสลิปดูสูงขึ้นแต่อำนาจซื้อในมือคุณเล็กลงนี่คือสิ่งที่มนุษย์เงินเดือนจำนวนมากไม่จับเขาดูเงินเดือนแบบ nominal คือเห็นตัวเลขหน้าสลิปแต่ไม่ดู real income คือเงินนั้นซื้ออะไรได้จริงถ้าปีที่แล้วกาแฟแก้วละ80 บาทปีนี้95 บาทข้าวกลางวันจาก60เป็น75 บาทค่าเดินทางเพิ่มอีกวันละ30 บาทเงินเดือนที่ขึ้น 1,500 บาทอาจหายไปตั้งแต่ยังไม่ถึงวันที่10ของเดือนบริษัทจำนวนมากไม่ได้โกงคุณแบบผิดกฎหมายแต่มันใช้โครงสร้างที่ได้เปรียบกว่างบขึ้นเงินเดือนถูกล็อกไว้ฝ่าย HR มีกรอบเงินมีเบนช์มาร์กมีคำว่าตลาดจ่ายเท่านี้
แต่ชีวิตจริงของคุณไม่ได้ถูกเบนช์มาร์กด้วยเจ้าของห้องเช่าไม่สนว่าบริษัทขึ้นเงินเดือนให้คุณกี่เปอร์เซ็นต์ร้านอาหารไม่ลดราคาเพราะคุณเป็นพนักงานดีเด่นและธนาคารไม่ลดดอกเบี้ยเพราะคุณมี KPI สวยนี่คือ corporate Machiavellianism แบบสุภาพองค์กรให้คุณหวังกับการขึ้นเงินเดือนเพราะความหวังราคาถูกกว่าการจ่ายจริงคำว่าเดี๋ยวปีหน้าดูให้นะสามารถซื้อแรงงานเพิ่มได้อีกหลายเดือนโดยที่บริษัทไม่ต้องจ่ายวันนี้และถ้าคุณไม่รู้ราคาตลาดของตัวเองคุณจะยอมรับเศษเนื้อแล้วเรียกมันว่าความก้าวหน้ากรณีศึกษาที่เห็นบ่อยคือพนักงานออฟฟิศทำงานดี4ปีได้ขึ้นเงินเดือนปีละ 4% ฟังดูไม่แย่แต่ในช่วงเดียวกันค่าเช่าขึ้นค่ากินขึ้นภาระครอบครัวเพิ่มและหนี้บัตรเครดิตเริ่มหมุนสุดท้ายเงินเดือนสูงกว่าเดิมจริงแต่เงินเหลือปลายเดือนน้อยกว่าเดิมนี่คือกับดักที่ทำให้คนสับสนเขาคิดว่าตัวเองกำลังโตทั้งที่ระบบแค่ขยายกรงให้พอดีกับหนี้ที่ใหญ่ขึ้นทางรอดไม่ใช่โวยวายอย่างเดียวเพราะความโกรธที่ไม่มีแผนเป็นแค่ควันไม่ใช่ไฟที่ใช้หุงข้าวคุณต้องทำ3อย่าง 1. วัดมูลค่าตลาดของตัวเองทุก6เดือนดูประกาศงานคุยกับ Recruiter เทียบทักษะกับตำแหน่งที่จ่ายสูงกว่า 2. ต่อรองด้วยหลักฐานไม่ใช่อารมณ์เก็บผลงานเป็นตัวเลขเช่นลดต้นทุนเพิ่มยอดลดเวลางานหรือแก้ปัญหาที่กระทบเงินจริง 3. อย่าให้รายได้แหล่งเดียวเป็นพระเจ้าเริ่มสร้างสกิลแอสเซทที่เปลี่ยนเป็นเงินนอกเวลางานได้ตรงนี้ต้องพูดให้ชัด Passive Income ไม่ได้เริ่มจากฝันหวานมันเริ่มจาก Active Skill ที่ขายซ้ำได้เช่นเขียนวิเคราะห์ข้อมูลตัดต่อสอนให้คำปรึกษาขายของเฉพาะทางหรือสร้างคอนเทนต์ที่จับเพนพอยต์จริงอย่ากระโดดไปเล่นสายมูการเงินถ้าคุณยังไม่รู้ว่าตัวเองขายคุณค่าอะไรให้ตลาดเนวล ราวิคานมักพูดในแนวคิดว่าความมั่งคั่งเกิดจากทรัพย์สินที่ทำงานตอนคุณหลับแต่ก่อนจะถึงจุดนั้นคุณต้องสร้างความสามารถที่ตลาดต้องการก่อนไม่ใช่นอนรอจักรวาลโอนเงินมนุษย์เงินเดือนที่ฉลาดจึงไม่ดูถูกงานประจำแต่ใช้มันเป็นห้องทดลองเก็บปัญหาเก็บภาษาเก็บพฤติกรรมลูกค้าแล้วแปลงสิ่งนั้นเป็นสินทรัพย์ของตัวเองบริษัทได้งานจากคุณแต่คุณต้องได้ข้อมูลและทักษะกลับมาเช่นกันถ้าคุณยังอยู่ในระบบเงินเดือนให้ตั้งกฎส่วนตัวว่าเงินเดือนขึ้นทุกครั้งต้องมีส่วนหนึ่งหนีออกจากค่าใช้จ่ายไม่ใช่ไหลเข้ารถใหม่มือถือใหม่หรือร้านแพงขึ้นทันทีแบ่งเงินเพิ่มเป็น3กองกองแรกเพิ่มเงินสำรองกอง2เพิ่มทักษะหรืออุปกรณ์ทำเงินกอง3ลงทุนระยะยาวตามความรู้ที่คุณมีจริงถ้าเงินเดือนขึ้นแล้วชีวิตแพงขึ้นเท่ากันคุณไม่ได้รวยขึ้นคุณแค่เปลี่ยนเชือกเส้นเดิมเป็นเชือกที่ดูใหม่กว่านี่คือจุดที่คนส่วนใหญ่เริ่มไม่สบายใจเพราะมันบอกว่าปัญหาไม่ได้อยู่แค่หัวหน้าไม่ได้อยู่แค่บริษัทแต่อยู่ที่ระบบรายได้ทั้งชุดที่ทำให้คุณดีใจเมื่อเงินเดือนขึ้นทั้งที่อำนาจต่อรองไม่ได้ขึ้นตามบทเรียนของข้อ4คือถ้าเงินเดือนโตช้ากว่าค่าใช้จ่ายความขยันของคุณกำลังถูกเงินเฟ้อขโมยแบบถูกกฎหมายและเรายังอยู่แค่ขึ้นแรกของกรงเท่านั้นครับต่อจากนี้เกมจะไม่ใช่แค่บริษัทกับเงินเดือนแต่มันจะลึกไปถึงภาษีชีวิตสุขภาพและพลังสมองที่ถูกสูบจนคุณไม่มีแรงสร้างทางหนีถ้าคุณยังฟังมาถึงตรงนี้แปลว่าคุณเริ่มเห็นแล้วว่าปัญหาไม่ใช่คุณไม่พยายามปัญหาคือคุณพยายามอยู่ในสนามที่กติกาถูกเขียนให้คนอื่นได้เปรียบตั้งแต่ต้นคุณอาจคิดว่าปัญหาใหญ่คือเงินเดือนโตช้าแต่ยังมีอีกด่านที่คนชั้นกลางหนีไม่พ้นมันไม่ถามว่าคุณเหนื่อยแค่ไหนมันถามแค่ว่าคุณมีรายได้เท่าไหร่แล้วค่อยหักส่วนของมันออกไปก่อนที่คุณจะได้หายใจข้อ5ภาษีชนชั้นกลางที่มองไม่เห็นครับนี่คือกับดักที่คนพูดถึงน้อยที่สุดเพราะมันดูเหมือนหน้าที่ดูเหมือนความเป็นพลเมืองดีแต่ในโลกจริงภาษีของชนชั้นกลางไม่ได้มีแค่ภาษีรายได้มันคือภาษีทั้งระบบที่กัดกินคุณตั้งแต่เช้าจนหลับคุณเสียภาษีจากเงินเดือนเสียภาษีมูลค่าเพิ่มตอนซื้อของเสียดอกเบี้ยตอนเป็นหนี้เสียค่าธรรมเนียมธนาคารเสียค่าทางด่วนค่าน้ำมันค่าเดินทางและเสียภาษีสังคมเพื่อไม่ให้ตัวเองดูแปลกแยกชีวิตมนุษย์เงินเดือนจึงเหมือนท่อประปาที่รั่วหลายจุดคุณเปิดก๊อกแรงขึ้นทุกปีแต่ถังเก็บน้ำไม่เคยเต็มเพราะน้ำไม่ได้หายไปที่รูเดียวมันรั่วออกจากรูเล็กๆที่คุณถูกฝึกให้มองว่าเป็นเรื่องปกติจิตวิทยาที่อยู่เบื้องหลังคือ mental accounting สมองมนุษย์ชอบแยกเงินเป็นกองๆเงินเดือนคือเงินหลักค่ากาแฟคือเงินเล็กค่าส่งของคือเงินเล็กค่าเดินทางคือเงินจำเป็นแต่ระบบไม่สนว่าคุณเรียกมันว่าอะไรระบบนับทุกบาทที่ออกจากกระเป๋าคุณเหมือนกันหมดถ้าเงินรั่ววันละ150 บาทเดือนหนึ่งคือประมาณ 4,500 บาท
ปีหนึ่งคือประมาณ 54,000 บาทนี่ไม่ใช่เงินเล็กนี่คือเงินก้อนที่ถูกปล้นอย่างสุภาพกรณีศึกษาง่ายๆคือมนุษย์เงินเดือน35,000 บาทหลังหักประกันสังคมภาษีค่าเดินทางค่าอาหารกลางวันค่ากาแฟค่าสมาชิกแอปค่างานแต่งค่างานบวชเงินที่เหลือจริงอาจไม่ถึง 8,000 บาทคนภายนอกเห็นรายได้ 35,000 แต่ชีวิตจริงขยับด้วยเงินเหลือ 8,000 นี่คือเหตุผลที่คนชั้นกลางดูเหมือนมีชีวิตดีแต่แตะนิดเดียวก็พังเพราะฐานะไม่ได้วัดจากรายได้บนสลิปแต่วัดจากเงินที่คุณควบคุมได้หลังระบบหักส่วนของมันไปแล้วใน3ก๊กคนที่เข้าใจภาษีและเสบียงมักชนะคนที่มีทหารมากกว่าโจโฉไม่ได้ชนะเพราะดุดันอย่างเดียวแต่เพราะเข้าใจว่ากองทัพที่ไม่มีเสบียงคือร่างกายที่มีกล้ามแต่ไม่มีเลือดมนุษย์เงินเดือนก็เหมือนกันคุณอาจมีตำแหน่งดีเสื้อเชิ้ตดีโต๊ะทำงานดีแต่ถ้าเงินสดสำรองไม่มีคุณคือกองทัพที่เดินได้อีกไม่กี่วันและเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินระบบจะบังคับให้คุณกู้แล้วจ่ายดอกแล้วเงินเหลือน้อยเงินเหลือน้อยแล้วต้องกู้ใหม่นี่คือวงจรที่ทำให้คนชั้นกลางถูกดูดเลือดแบบถูกกฎหมายทางรอดไม่ใช่การหนีภาษีแต่คือการรู้ว่าภาษีชีวิตของคุณอยู่ตรงไหนทำออดิตรายจ่าย30 วันแบบไม่โกหกตัวเองแยกออกเป็น3ช่องแรกจำเป็นจริงช่อง2จำเป็นเพราะความสะดวกช่อง3จำเป็นเพราะกลัวคนอื่นมองช่องที่3คือจุดเลือดไหลและมันมักใหญ่กว่าที่คุณอยากยอมรับถ้าคุณรู้สึกอึดอัดตรงนี้ให้ลองตอบตัวเองเงียบๆว่าเดือนที่แล้วคุณจ่ายเงินเพื่อรักษาหน้าไปกี่ครั้งไม่ต้องตอบให้ใครสวยงามแค่ยอมรับตัวเลขจริงในหัวตัวเองก็พอเพราะคนที่ไม่กล้าดูตัวเลขจะถูกตัวเลขควบคุมทั้งชีวิตภาษีชนชั้นกลางที่โหดที่สุดไม่ใช่เงินที่รัฐหักแต่คือเงินที่คุณจ่ายเพื่อซื้อภาพว่าคุณยังไหวทั้งที่ข้างในเริ่มพังแล้วและถ้าคุณยังปล่อยให้รูรั่วเล็กๆคุมชีวิตข้อถัดไปจะพาคุณไปดูราคาที่แพงกว่าเงินนั่นคือร่างกายสมองและปีชีวิตที่ระบบค่อยๆเผาทิ้งผมไม่ได้บอกว่าคุณผิดที่เหนื่อยเพราะระบบนี้ถูกออกแบบให้คนเหนื่อยรู้สึกผิดแทนที่จะเห็นว่าตัวเองถูกใช้หนักเกินราคาแต่เมื่อคุณเริ่มเห็นรูรั่วแล้วคุณต้องกล้าดูเครื่องยนต์ที่กำลังไหม้อยู่ใต้ฝากระโปรงมีคนจำนวนมากภูมิใจที่นอนน้อยภูมิใจที่ตอบแชทงานตอนดึกภูมิใจที่วันหยุดยังเปิดคอมคำถามคือภูมิใจหรือถูกฝึกให้กลัวการหยุดข้อ6วัฒนธรรมบ้างานนี่เผาชีวิตครับ Hustle culture ถูกขายให้ดูเหมือนความเท่แต่ในโครงสร้างลูกจ้างมันมักไม่ใช่เส้นทางสู่ความรวยมันคือเครื่องจักรที่เปลี่ยนพลังชีวิตของคุณให้กลายเป็นกำไรของคนอื่นร่างกายมนุษย์ไม่ได้ถูกออกแบบมาให้ตึงตลอดเวลาเมื่อคุณเครียดเรื้อรังคอร์ติซอลสูงสมองส่วนคิดระยะยาวจะทำงานแย่ลงคุณเริ่มเลือกทางสั้นกินของหวานสั่งของแก้เครียดเลื่อนมือถือจนดึกแล้วตื่นไปทำงานแบบสมองพร่านี่ไม่ใช่ความขี้เกียจนี่คือระบบประสาทที่ถูกรีดจนเข้าสู่โหมดเอาตัวรอดเหมือนโทรศัพท์ที่แบตเหลือ 5% มันไม่ได้คิดเรื่องสร้างแอปใหม่มันคิดแค่ว่าจะอยู่ให้ถึงปลั๊กชาร์จได้อย่างไรกรณีที่เห็นบ่อยคือคนทำงานสายคอร์ปอเรทวันธรรมดาเริ่ม 8 โมงกลับบ้าน 2 ทุ่มเสาร์อาทิตย์ยังตอบไลน์ทีมตอนแรกเขารู้สึกว่าตัวเองสำคัญเพราะทุกคนเรียกหาทุกอย่างต้องผ่านเขาแต่ผ่านไป3 ปีสุขภาพเริ่มพังน้ำหนักขึ้นความจำแย่ความสัมพันธ์บางลงและเงินเก็บก็ไม่ได้โตตามแรงที่เสียไปนี่คือกับดักของการเป็นคนจำเป็นคุณกลายเป็นเสาหลักของงานแต่ไม่เคยกลายเป็นเจ้าของตึกบริษัทจำนวนมากไม่ได้ต้องการให้คุณพังทันทีเขาต้องการให้คุณพังช้าพอที่จะยังผลิตงานได้ช้าพอที่จะยังยิ้มในประชุมช้าพอที่จะยังบอกตัวเองว่าเดี๋ยวก็ผ่านไปนี่คือความโหดของระบบสุภาพมันไม่ได้ตีคุณด้วยแส้มันให้ปฏิทินแน่นๆให้ KPI สวยๆให้คำชมตอนคุณยอมเสียชีวิตส่วนตัวแล้วปล่อยให้คุณเข้าใจผิดว่าการไม่มีเวลาคือหลักฐานของความสำเร็จแซม วอลเทนสร้างวอลมาร์ทด้วยความขยันจริงแต่สิ่งที่ทำให้เขารวยไม่ใช่แค่ชั่วโมงทำงานมันคือระบบซัพพลายเชนที่ทำงานแทนเขานี่คือจุดที่ลูกจ้างต้องเข้าใจให้ชัดขยันแบบไม่มี leverage คือการวิ่งบนลู่วิ่งในฟิตเนสเหงื่อออกจริงเหนื่อยจริงแต่ภูมิประเทศชีวิตไม่ได้เปลี่ยน Owner Mindset ไม่ได้แปลว่าทำงานแทนเจ้าของฟรีมันแปลว่าคุณต้องถามว่างานวันนี้สร้างสินทรัพย์อะไรให้ตัวเองบ้างวิธีใช้จริงคือสร้างกฎพลังงานไม่ใช่แค่กฎเวลา
งานที่กินสมองหนักที่สุดต้องอยู่ในช่วงที่คุณคมที่สุดงานตอบแชทประชุมซ้ำงานเอกสารที่ไม่เพิ่มมูลค่าต้องถูกจำกัดไม่ใช่ปล่อยให้มันกินทั้งวันและถ้าคุณต้องทำงานหนักให้บันทึกผลลัพธ์เป็นตัวเลขทุกครั้งเพราะแรงที่ไม่มีหลักฐานจะกลายเป็นแค่ความเหนื่อยที่ไม่มีใครจ่ายคืนตรงนี้ผมอยากให้คุณส่งคลิปนี้ให้คนหนึ่งคนที่กำลังภูมิใจว่าตัวเองไม่มีวันหยุดไม่ใช่เพื่อสอนเขาแต่เพื่อให้เขาเห็นว่าบางครั้งสิ่งที่เขาเรียกว่าความทุ่มเทอาจเป็นแค่การเผาชีวิตเพื่อให้ระบบอุ่นขึ้นบทเรียนของข้อ 6 คือถ้างานเผาสุขภาพคุณเพื่อสร้างกำไรให้คนอื่นคุณไม่ได้กำลังโตคุณกำลังถูกใช้เป็นเชื้อเพลิงและเมื่อพลังชีวิตถูกเผาจนเหลือน้อยกับดักต่อไปจะยิ่งอันตรายเพราะมันไม่ได้แค่ทำให้คุณเหนื่อยมันทำให้คุณไม่มีสมองเหลือพอจะสร้างทางหนีคนส่วนใหญ่คิดว่าตัวเองไม่มีเงินลงทุนแต่ปัญหาที่ลึกกว่านั้นคือเขาไม่มีพลังสมองเหลือพอจะออกแบบชีวิตใหม่หลังเลิกงานจึงไม่ใช่เวลาว่างมันกลายเป็นซากเวลาที่เหลือจากสนามรบข้อ 7 ไม่มีสมองเหลือสร้างรายได้ที่ 2 ครับนี่คือกับดักที่ลึกกว่าเรื่องเงินเพราะรายได้ที่ 2 ไม่ได้เกิดจากเวลาว่างอย่างเดียวมันเกิดจากพลังคิดสมาธิและการตัดสินใจที่ยังคงพอแต่ระบบงานประจำจำนวนมากดูดสิ่งเหล่านี้ไปก่อนที่คุณจะกลับถึงบ้านสมองมีพลังการตัดสินใจจำกัดตลอดวันคุณต้องตอบอีเมลประชุมแก้ปัญหารับอารมณ์หัวหน้ารับแรงเสียดทานจากทีมพอกลับบ้าน RAS ของคุณไม่ได้มองหาโอกาสมันมองหาหมอนโซฟาและโดพามีนราคาถูกเช่นคลิปสั้นซีรีส์ของกินและการช็อปแก้เครียดนี่คือเหตุผลที่หลายคนรู้ว่าควรสร้างรายได้เสริมแต่ทำไม่ได้สักทีไม่ใช่เพราะเขาโง่แต่เพราะสมองถูกใช้งานหมดก่อนถึงเวลาของตัวเองอุปมาให้ชัดคุณเหมือนร้านอาหารที่ขายวัตถุดิบดีที่สุดให้ลูกค้าหมดแล้วเหลือเศษผักไว้ทำข้าวเย็นให้ตัวเองบริษัทได้สมองช่วงเช้าลูกค้าได้พลังแก้ปัญหาของคุณหัวหน้าได้ความอดทนของคุณแต่ความฝันของคุณได้สมองตอน4 ทุ่มวันที่แบตหมดและใจอยากหนีความจริงแล้วคุณยังโทษตัวเองว่าไม่มีวินัยนี่คือการตบหน้าตัวเองแทนระบบเนเวล ราวิคานเชื่อในแนวคิดว่าความมั่งคั่งเกิดจากแอสเซทที่ทำงานโดยไม่ต้องขายเวลาตรงๆแต่แอสเซทไม่ได้เกิดจากการเพ้อมันเกิดจากการสะสมทักษะที่ตลาดต้องการเช่นการเขียนการขายการวิเคราะห์ข้อมูลการสร้างระบบการเข้าใจลูกค้าและการสื่อสารให้คนจ่ายเงินเพื่อแก้ปัญหาถ้าคุณใช้สมองทั้งหมดให้บริษัทคุณจะไม่มีทุนทางความคิดเหลือสร้างสินทรัพย์ของตัวเองกรณีศึกษาคือพนักงานบัญชีคนหนึ่งทำงานเอกสารซ้ำๆมา6 ปีเขาคิดว่าตัวเองไม่มีอะไรขายแต่เมื่อมองแบบ Owner Mindset เขาพบว่ามีคนทำธุรกิจเล็กจำนวนมากไม่เข้าใจต้นทุนไม่รู้กำไรจริงไม่รู้กระแสเงินสดเขาจึงเริ่มทำไฟล์วิเคราะห์ต้นทุนง่ายๆหลังเลิกงานสัปดาห์ละ2 คืนคืนละ90 นาทีไม่ใช่เปิดบริษัทใหญ่ไม่ใช่ลาออกทันทีแค่เปลี่ยนความรู้ในงานประจำให้กลายเป็นเครื่องมือที่คนข้างนอกยอมจ่ายนี่คือ leverage ขั้นแรกใช้ทักษะเดิมแต่ย้ายสนามที่ให้ผลตอบแทนดีกว่าวิธีปฏิบัติจริงคืออย่าเริ่มจากคำว่าฉันจะทำ passive income มันกว้างเกินไปและหลอกตัวเองง่ายให้เริ่มจากคำถาม3 ข้อ 1. งานประจำทำให้ฉันเห็นปัญหาอะไรซ้ำๆ 2. คนกลุ่มไหนยอมจ่ายเพื่อแก้ปัญหานั้น 3. ฉันสร้างชิ้นงานเล็กที่สุดอะไรได้ใน14 วันเช่นไฟล์ตัวอย่างงานคู่มือสั้นๆคลาสเล็กๆหรือบริการทดลองที่ใช้เวลาจำกัดเป้าหมายแรกไม่ใช่รวยเป้าหมายแรกคือพิสูจน์ว่าทักษะคุณมีตลาดถ้าคุณยังรอให้มีเวลาเยอะก่อนค่อยเริ่มคุณจะไม่มีวันเริ่มเพราะระบบจะเติมงานใหม่ลงในช่องว่างทันทีให้กันเวลาสัปดาห์ละ3 ช่วงละ 60-90 นาทีปิดแจ้งเตือนล็อกงานเดียวและสร้างเอาท์พุตที่จับต้องได้ไม่ใช่แค่นั่งดูคลิปพัฒนาตัวเองจนรู้สึกดีความรู้ที่ไม่กลายเป็นชิ้นงานคือโดพามีนในชุดสูตรบทเรียนของข้อ 7 คือถ้าคุณขายสมองช่วงดีที่สุดให้บริษัททั้งหมดอนาคตของคุณจะเหลือแค่เศษพลังและเศษพลังสร้างอิสรภาพไม่ได้แต่ยังมีอีกกับดักสุดท้ายที่ทำให้คนจำนวนมากยอมอยู่ในกรงต่อไปแม้จะรู้แล้วว่ากรงนี้บีบคอเพราะปีละครั้งระบบจะโยนเหยื่อชิ้นหนึ่งลงมาให้คุณรู้สึกว่าความทุกข์ทั้งปีมีความหมายถ้าข้อ 7 คือสมองที่ถูกสูบข้อ 8 คือจิตใจที่ถูกผูกด้วยความหวังนี่คือกับดักที่ดูเหมือนรางวัลแต่จริงๆแล้วทำหน้าที่เหมือนยาแก้ปวดมันไม่ได้รักษาโรคมันแค่ทำให้คุณทนโรคเดิมได้นานขึ้นข้อ 8 รอโบนัสดับไฟหนี้เก่าครับโบนัสสิ้นปีคือเครื่องมือทางจิตวิทยาที่ทรงพลังมากเพราะมันทำให้คนยอมอดทนกับปีที่ไม่เป็นธรรมด้วยความหวังว่าปลายปีจะมีเงินก้อนมาชุบชีวิต
แต่สำหรับมนุษย์เงินเดือนจำนวนมากโบนัสไม่ได้พาไปข้างหน้ามันแค่พากลับไปจุดเริ่มต้นก่อนหนี้จะไหม้บ้านลองดูวงจรนี้ต้นปีตั้งใจเก็บเงินกลางปีมีค่าใช้จ่ายฉุกเฉินปลายปีบัตรเครดิตเต็มพอโบนัสออกก็เอาไปโปะหนี้แล้วเริ่มปีใหม่ด้วยความโล่งใจปลอมๆเหมือนนักมวยที่ถูกต่อยจนล้มกรรมการนับถึง8แล้วเขาลุกขึ้นมาได้คนดูปรบมือแต่ไม่มีใครถามว่าเขาจะโดนต่อยแบบเดิมอีกกี่รอบนี่คือชีวิตของคนจำนวนมากไม่ได้ล้มละลายแต่ไม่เคยหนีวงจรได้จิตวิทยาที่ใช้ตรงนี้คือ variable reward รางวัลที่มาเป็นช่วงๆทำให้สมองติดความหวังแรงกว่าเงินเดือนปกติคาสิโนใช้หลักการคล้ายกันคุณไม่ได้ชนะทุกตาแต่การมีโอกาสชนะทำให้คุณนั่งอยู่ต่อในโลกงานประจำโบนัสทำหน้าที่คล้ายเหยื่อปลายเบ็ดมันทำให้คุณคิดว่าอีกนิดเดียวอีกไตรมาสเดียวอีกโปรเจกต์เดียวแล้วชีวิตจะดีขึ้นแต่ถ้าโครงสร้างรายจ่ายคุณยังรั่วโบนัสก้อนใหญ่ก็เป็นแค่ผ้าขนหนูผืนเล็กที่เอาไปซับน้ำท่วมทั้งบ้านกรณีศึกษาที่เห็นชัดคือพนักงานได้โบนัส2 เดือนสมมติเงินเดือน 40,000 บาทได้เงินก้อน 80,000 บาทฟังเหมือนชีวิตกำลังหายใจได้แต่หนี้บัตร 55,000 บาทค่าประกันรถ 18,000 บาทเงินให้ที่บ้าน 10,000 บาทค่าของขวัญปีใหม่อีกหลายพันสุดท้ายโบนัสหายภายใน2 สัปดาห์แล้วเขากลับไปใช้เงินเดือนชนเดือนเหมือนเดิมนี่ไม่ใช่เพราะโบนัสน้อยอย่างเดียวแต่เพราะโบนัสถูกใช้เป็นรถดับเพลิงไม่ใช่เครื่องมือสร้างโรงงานผลิตน้ำโรเบิร์ต โมเสสคุมอำนาจนิวยอร์กได้นานไม่ใช่เพราะทุกคนเห็นอำนาจของเขาชัดแต่เพราะเขาซ่อนอำนาจไว้ในระบบโบนัสก็เหมือนกันมันซ่อนอำนาจของบริษัทไว้ในอนาคตทำให้คุณยอมอยู่ต่อยอมอดทนยอมไม่ย้ายงานยอมไม่ต่อรองเพราะกลัวเสียเงินก้อนที่ยังไม่เข้ากระเป๋านี่คือกับดักของเงินที่ยังไม่ได้รับมันควบคุมพฤติกรรมคุณวันนี้ทั้งที่ยังเป็นแค่ตัวเลขในจินตนาการทางรอดคือเปลี่ยนโบนัสจากยาชาให้เป็นมีดผ่าตัดก่อนโบนัสออกให้เขียนแผนไว้ล่วงหน้าไม่ใช่รอให้อารมณ์ปีใหม่ตัดสินใจแทนแบ่งเป็น4 ส่วนแรกปิดหนี้ดอกเบี้ยสูงส่วน2สร้างเงินสำรองอย่างน้อย1 เดือนส่วน3ลงทุนในทักษะหรือเครื่องมือทำเงินส่วน4ให้รางวัลตัวเองแบบมีเพดานถ้าคุณไม่กำหนดบทบาทของเงินก่อนมันมาถึงตลาดครอบครัวสังคมและความเหนื่อยจะกำหนดบทบาทแทนคุณ Quiet Quitting ในความหมายที่สุขุมไม่ใช่การทำงานชุ่ยมันคือการหยุดบริจาคชีวิตส่วนเกินให้ระบบฟรีๆทำงานให้ดีตามขอบเขตรักษาหลักฐานผลงานใช้เวลาที่เหลือสร้างฐานของตัวเองและไม่เอาคุณค่าทั้งชีวิตไปผูกกับโบนัสคน 1% ไม่ได้ถามว่าเงินก้อนนี้ซื้ออะไรได้เขาถามว่าเงินก้อนนี้ปลดล็อกอิสระอะไรได้บ้างบทเรียนของข้อ 8 คือถ้าโบนัสของคุณถูกใช้เพื่อฝังหนี้เก่าคุณไม่ได้รับรางวัลคุณแค่ได้รับออกซิเจนชั่วคราวจากกรงเดิมและนี่คือ Final Review ที่ผมปักไว้ตั้งแต่ต้นกับดักที่ใหญ่ที่สุดไม่ใช่บริษัทไม่ใช่หัวหน้าแต่คือการที่คุณยอมให้ระบบกำหนดจังหวะชีวิตทั้งหมดเงินเดือนกำหนดการอยู่รอดเงินเฟ้อกำหนดความกลัวภาษีสังคมกำหนดภาพลักษณ์งานหนักกำหนดสุขภาพและโบนัสกำหนดความหวังเมื่อทุกอย่างถูกกำหนดจากข้างนอกคุณจะขยันแค่ไหนก็ยังจนเพราะความขยันของคุณไม่ได้วิ่งไปหาอิสรภาพมันวิ่งวนอยู่ในรางที่คนอื่นสร้างไว้สรุปทั้งหมดให้ชัดครับมนุษย์เงินเดือนไม่ได้จนเพราะไม่ขยันหลายคนจนเพราะขยันอยู่ในระบบที่แปลงความพยายามให้เป็นผลประโยชน์ของคนอื่นก่อนเสมอข้อ 1. คุณขายเวลาให้เพดานเงินเดือนข้อ 2. ความมั่นคงกลายเป็นเชือกที่นุ่มแต่แน่นข้อ 3. ตำแหน่งสูงขึ้นพร้อมภาระที่แพงขึ้นข้อ 4. เงินเดือนขึ้นช้ากว่าค่าใช้จ่ายและข้อ 5. ทำให้เห็นว่าเงินไม่ได้รั่วแค่ทางเดียวมันรั่วผ่านภาษีชีวิตผ่านสังคมผ่านค่าธรรมเนียมเล็กๆที่รวมกันแล้วใหญ่พอจะกลืนอนาคตของคุณข้อ 6. เปิดให้เห็นว่าการบ้างานไม่ใช่เหรียญกล้าหาญเสมอไปบางครั้งมันคือการเผาสุขภาพเพื่อกำไรคนอื่นข้อ 7. ชี้ให้เห็นว่าเมื่อสมองช่วงดีที่สุดถูกดูดไปหมดรายได้ที่ 2 ก็กลายเป็นฝันที่ไม่มีแรงสร้างและข้อ 8 คือเหยื่อปลายเบ็ดที่ชื่อโบนัสทำให้คุณทนวงจรเดิมต่ออีกปีโดยคิดว่าปลายปีจะมีอะไรบางอย่างมาช่วยชีวิตทางออกไม่ใช่ลาออกแบบหุนหันและไม่ใช่ทำตัวเป็นกบฏไร้แผนทางออกคือเริ่มคิดแบบเจ้าของชีวิตวัดมูลค่าตลาดของตัวเองคุมรายจ่ายที่รั่วปกป้องพลังงานสร้างทักษะที่ขายนอกระบบได้และใช้โบนัสเงินเดือนตำแหน่งเป็นเครื่องมือไม่ใช่โซ่ตรวนถ้าคลิปนี้แทงใจคุณจริงบันทึกคลิปนี้ไว้กลับมาดูตอนเงินเดือนออก
เพราะจังหวะที่เงินเข้าบัญชีคือจังหวะที่ระบบเริ่มชวนคุณกลับเข้ากรงเดิมอีกครั้งสิ่งที่คุณเพิ่งดูจบคือเฟส 1 การเห็นกรงของมนุษย์เงินเดือนให้ชัดถ้าคุณพร้อมไปเฟส 2 คลิปบนหน้าจอและเพลย์ลิสต์ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้จะพาคุณไปถอดรหัสวิธีสร้างรายได้แล้ววางเกมเงินแบบคนที่ไม่ยอมขายชีวิตทั้งชีวิตให้เงินเดือนเดียวคนที่ขยันโดยไม่มีแผนจะถูกระบบใช้จนหมดแรงแต่คนที่เริ่มคุมเวลาคุมเงินและคุมพลังสมองจะค่อยๆยึดชีวิตกลับมาทีละตารางนิ้วและนี่คือ Money Control สวัสดีครับ